โบสถ์นะตั้งอยู่ที่ไหนเปิดวันไหนกี่โมงนะคะโอเคค่ะเรียนเชิญค่ะขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณทีมงานขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนหลายคนคงจะเคยเห็นผมหลายคนเคยอาจจะรู้จักผมไหนใครรู้จักผมบ้างแล้วยกมือขึ้นนะครับโบสถ์คริสตจักรเอเมนหนองแซงตั้งอยู่ในซอยวัดบ้านใหม่นี้รู้จักวัดบ้านใหม่ไหมครับเลยเข้าไปเราจะเห็นโบสถ์นะครับโบสถ์จะเป็นสถานที่ที่เรานั้นเลยโรงเรียนวัดบ้านใหม่ไปนะครับโบสถ์ของเรานะครับจะเป็นสถานที่ที่จะให้ทุกท่านได้เข้าไปผู้ที่หายเหนื่อยก็จะหายเหนื่อย